ถึงที่พักอ่าวครามโฮมสเตย์หลังเที่ยงด้วยสภาพอากาศที่ร้อนเลยไม่อยากจะหลบร้อนอยู่ในห้องจึงได้หาเช่าเรือเพื่อออกไปชมธรรมชาติและว่ายน้ำเล่นน้ำที่เกาะกุลาในเขตอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะทะเลชุมพรกันการเดินทางและสภาพทิวทัศน์เป็นอย่างไรติดตามได้ครับเล่นน้ำพักผ่อนพอสมควรก็เพิ่มพลังกันด้วยไก่ทอดและมะม่วงสุกครับอิ่มอร่อยกับมื้อค่ำที่ทางที่พักจัดให้ก่อนจะมีโปรแกรมไปบาร์หมึกในค่ำคืนนี้กันต่อแล้วมีปลาด้วยใช่ไหมพี่ปลา เห็นสิ ปลาเล็กใช่ไหมปลาเล็ก เราไม่เห็นเลย เดี๋ยวโทษนะ ไม่เป็นไรน้ำไม่หยดมาทันไหนเว้ย โอ้เดี๋ยวมันพ่นนะ มันพ่นขี้ดำแล้วนะ ลงเลยว่ะไม่ถ่ายเรากลัวมันเดี๋ยวมันใส่ขี้ดำ เอาถ่ายลากขึ้นมา ให้ข้างน้องข้างหน้า มันพ่นทางไหนเทตรงไหนเนี่ย เอานั่นก็ได้แล้ว โอ้เขามีแต่ฉลอมใส่ครับผม หมึกได้มาแต่ละกลุ่มก็สามารถออเดอร์เป็นซาซิมิหรือหมึกต้มน้ำดำกันได้ทานกันต่ออีกภายในคืนนี้ครับ
เช้าวันใหม่ตื่นมาชมธรรมชาติดูหมึกสวยๆที่ทางที่พักจับมาได้จากเมื่อคืนจากนั้นก็ทานมื้อเช้าก่อนที่จะเตรียมตัวเดินทางกลับกันครับเส้นทางจากที่พักจนถึงถนนใหญ่มีสภาพเป็นอย่างไรติดตามจากเส้นทางที่นำเสนอตอนกลับนี้นะครับ